เตรียมพร้อมครับวันนี้เราก็จะไปร่องเรือกันเหมือนเดิมนี่เรามาลงกันที่บ้านวังม่วงครับไปยกหลังสองอ่ะหลังสองกับมึงไงโอ้โหข้อมือไม่ดีอ่ะเบนหนักสุดดึงอ้ายมา4 คนของจะไหลเพราะต้องเป็นจะไหลต้องเป็นน้ำแข็งเอาเล่นอะไรกันไปเรื่อยครับวันนี้ใครแดกอะไรวะสิ่งคำรามฮะเที่ยอะไรวะฮะได้หรอโยกนะครับหน้าแดงแรงไม่ออกนะมึงอ่ะไอ้โพดพร้อมเจอกันจ้ะเย้มาแล้วสู่ก็เกี่ยวหลังแล้วโอเคบอสเล่นเขาแล้วเหยื่ออะไรวะโคตรทวนน้ำขึ้นไปดิโคตรไปวะได้มา5 ผสมได้ตัวเดียวเงียบเลย2 ลูกว่า
โอ้ยเว้ยเอาเยอะเอาดีว่ะนี่ครับสูบน้ำปิงล่องเรือครับทำการปล่อยนะครับร้านข้าวอะตรงเนาะตรงบังม่วงไงโดนแล้วเฮ้ยไอ้อ้าวเว้ยโดนแล้วนะครับโดนอีกหนึ่งคนโยสูบว่ะชูหน่อยชูปลาหน่อยโอเคเฮ้ยติดบันไดอะไรอ่ะไม่ใช่ฝั่งนู้นดิโอ้โหหลุดว่ะโอ้โหเย้ยไอ้โพดไอ้หมอบิ๊กบอสทัวร์ครับกระสูบนะครับกระสูบจอดพักเรือแล้วเดินตีเล่นนะครับตรงนี้มาแล้วโอ้โหหลายกาดดันปล่อยนะครับนี่ดันปล่อยนะครับนี่ครับเพื่อนๆก็อยู่กันหลังเฮ้ยอะไรนะต่อหน้าต่อตาเลยนะเปิดล็อกแล้วนี่ครับอีกหนึ่งตัวกระสูบปลดนะครับบอสรัวนะครับเฮ้ยไหนโชว์หน่อยอะไรเอ่ยสนาคเงินเราตามหาสนาคทองกันแป๊บนึง